สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการถักกระเป๋าต่อจากซิปตัวนี้นะคะจากด้านปากกระเป๋าลงไปด้านล่างก้นกระเป๋านะคะอุปกรณ์ก็จะมีไหมพรมสีพายหรือแล้วแต่ที่เพื่อนๆมีนะคะสีตามชอบนะคะสำหรับแถวแรกเราจะใช้เบอร์ 3/0 ของทิวลิปนะคะสีทองนะคะแล้วก็ใช้ถักตรงนี้นะคะส่วนตัวกระเป๋าก็จะใช้เบอร์ 5/0 นะคะสำหรับหลักของแถวแรกนะคะแพทเทิร์นตัวนี้เนี่ยจะเป็นการถักลาย X สลับกับลายพอ2คอนะคะแถวแรกให้ถัก X 44โซ่4 X ข้างล่าง44และจบด้วยโซ่4เป็น88หลักนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลดหรือเพิ่มขนาดตามความยาวของซิปก็ได้ให้หาร4ลงตัว2ข้างจะต้องเท่ากันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะสำหรับแพทเทิร์นนะคะเราแปะไว้ให้ใต้คลิปหรือว่าจะดูที่ลิงก์ด้านบนก็ได้นะคะสำหรับแถวแรกนะคะอันนี้แถวที่1นะคะต่อไปเราจะถักแถวที่2กันนะคะเริ่มต้นโซ่1ถัก X ลงไปในหลักที่1นะคะหรือซิงเกิลโครเชต์นะคะถักไป3แถวด้วยกันนะคะสำหรับแพทเทิร์นนี้ก็จะเป็น88นะคะ 88x ไป3แถวนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็มาร์กจุดเริ่มต้นไว้ก็ได้นะคะเผื่อใครจะหลงอาจจะมองไม่ชัดสำหรับมือใหม่นะคะก็ขั้นไว้แบบนี้นะคะใครไม่มีก็ใช้ไหมพรมขั้นนะคะทำไป3แถวนะคะค่ะตอนนี้เราถักมาถึงหลักที่40ด้านข้างให้ถัก 4x ในโซ่4นี่นะคะทั้ง2ด้านเลยนะคะ1 2 3 4แล้วก็ถัก40ต่อไปเลยนะคะ1 2 3 4 5นะคะถักไปจนสุดเลยนะคะตรงนี้ก็ 4x นะคะจบด้วย 4x นะคะแล้วก็ถัก 4กับหลักแรกนะคะจบแถวแรกนะคะสอดเข้าไปบนห่วงแรกนะคะตรงนี้เกี่ยวเข้ามาผ่านในเข็มแล้วก็เริ่มต้นแถวใหม่ทำเหมือนเดิมนะคะทำไปจนถึงแถวที่3ดูแพทเทิร์นได้บนหน้าจอนะคะค่ะตอนนี้เราทำได้3แถวแล้วนะคะ1 2 3นะคะต่อไปแถวที่5นะคะก็คือนับแถวแรกด้วยกัน1 2 3 4แถวที่5จะเริ่มถักลายพอ2คอร่วมด้วยนะคะเริ่มต้นนะคะโซ่1ถัก x ไป3ครั้งนะคะลงที่หลักเดียวกับโซ่ก่อนนับ1หลักถัดมา2หลักถัดมา3นะคะ1 2 3ต่อมาทำพอ2คอโดยการพัน2ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนับลงไป
ในหลักถัดมานี้นะคะ1 2แล้วมาทำใต้หลักที่2โดยการแทงเข็มไปแบบนี้นะคะเกี่ยวหน้าไปแบบนี้นะคะช้อนขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็ทำแบบนี้นะคะพันแล้วเกี่ยวขึ้นมาจะมี4ห่วงในเข็มนะคะพัน1รอบแล้วก็ค่อยๆปลดทีละ2ห่วงเหลือ3ห่วงพัน1รอบปลดอีก2นะคะเหลือ2นะคะแล้วก็พันอีก1ปลดทั้งหมดนะคะจะได้พอ2คอเส้นยาวแบบนี้นะคะต่อไปให้ทำ 3x เหมือนอันนี้นะคะแต่ข้าม1หลักด้านหลังของหลักยาวนี้นะคะก็คือข้าม1เราจะทำอันที่2นะคะอันที่ข้ามมันจะทับพอดีนะคะแล้วก็ไปทำอันที่2ทำไป3ครั้ง1 2 3นะคะจากนั้นก็ทำพอ2คอนะคะพัน2รอบหลักถัดมานะคะ1 2ก็นับว่าอันที่3ก็ได้แบบนี้นะคะแล้วก็ช้อนไปปลดทีละ2ปลดทีละ2เหลือ2รวบหมดนะคะทำ x 3ครั้งข้าม1ทำ x 3ครั้งอันที่2นี้นะคะ1 2 3พอ2คอในหลักถัดมาก็นับ1 2 3ก็ช้อนไปแบบนี้ข้าม1ทำอันที่2 1 2 3ทำไปให้ครบรอบนะคะตอนนี้ตรงสุดท้ายนะคะก็จะเหลือหลักหนึ่งนะคะ1 2 3จะได้แบบนี้นะคะจบแถวด้วยการถักซีกับหลักแรกนะคะตรงนี้ต่อไปเราจะถักแถวที่อันนี้เราจบ1ลายแล้วต่อไปลายที่2ก็ถัก x ไปรอบชิ้นงาน1แถวก่อนแล้วค่อยทำลายแบบนี้นะคะก็จะสลับ x แล้วก็ทำลาย x แล้วก็ทำลายแต่ในแต่ละแถวนะคะก็จะเราก็จะสลับเป็นทำ x 1แถวแล้วก็ทำลาย1แถวนะคะโซ่1ถัก x ไป3ครั้งนะคะถัก x ไปตลอดนะคะ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็บนตัวพอ2คอ8นะคะถักไป1รอบนะคะตอนนี้เราถักได้88หลักแล้วเราก็จะถัก C ที่หลักแรกนะคะโซ่1ถัก 3x นะคะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7นะคะทำพอ2คอนะคะ
อันนี้คือหลักที่เราถักพอ2ข้อนะคะ ก็คือข้ามไปนะคะ ไปถักหลักถัดมา1 2นะคะแล้วก็นับไป1 2 3นะคะถักเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถัก 3x เหมือนเดิมเลยคือข้าม1หลักข้ามหลักนี้ไปเริ่มถักหลักนี้นะคะตรงนี้1 2 3นะคะแล้วก็ทำเหมือนกับตรงนี้เลยนะคะทำไปให้จบชิ้นงานนะคะทั้งแถวเลยต่อไปนี้แพทเทิร์นก็จะซ้ำกันไปจนจบกระเป๋าเลยนะคะความสูงแล้วแต่เพื่อนๆสลับสีก็ตามต้องการเลยนะคะข้าม1หลักนะคะข้าม1ไปทำหลักนี้แล้วก็นับ1 2 3เกี่ยวหน้านะคะ1 2 3ข้าม1ไปทำหลักนี้1 2 3ทำให้จบแถวนะคะจบแถวนี้นะคะก็ตรงนี้คือลาย C นะคะก็จะเหลือ1หลักอยู่ตรงนี้นะคะพอดีกันนะคะก็ถักไปตามปกติ1 2พอ2ข้อนะคะแล้วก็นำไปถัก C กับหลักแรกแล้วก็ทำซ้ำนะคะโซ่1 1 2 3 4 5นะคะทำไปจนรอบแล้วก็ทำซ้ำลายนี้สลับกับ x 1แถวนะคะ